วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพายุค่ะ พายุคือสภาพบรรยากาศที่ถูกรบกวนแบบใดๆก็ตาม โดยเฉพาะที่มีผลกระทบต่อพื้นผิวโลก และบ่งบอกถึงสภาพอากาศที่รุนแรง พายุนะคะ พายุเกิดขึ้นเมื่อเกิดศูนย์กลางของแรงดันในอากาศต่ำลงมากกว่าในบริเวณรอบๆพื้นที่หนึ่ง พร้อมกับมีแรงดันอากาศสูงขึ้นรอบๆพื้นที่นั้นการรวมของแรงปะทะต่างๆก่อให้เกิดลมอันส่งผลให้เกิดพายุค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดวาตภัยมีสาเหตุมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ดังนี้ 1. พายุหมุนเขตร้อน เป็นพายุหมุนที่เกิดเหนือทะเลหรือมหาสมุทรในเขตร้อน ได้แก่ พายุโซนร้อน พายุใต้ฝุ่น พายุเขตร้อนมีชื่อเรียกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิด สำหรับ 2. ลมงวง หรือพายุทอร์นาโด เป็นพายุหมุนรุนแรงขนาดเล็กที่เกิดจากการหมุนเวียนของลมภายใต้เมฆก่อตัวในแนวดิ่งหรือเมฆพายุฝนฟ้าคะนอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสที่มีฐานเมฆต่ำกระแสลมบนที่มีความเร็วลมสูงนี้จะทำให้กระแสอากาศเป็นลมพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหรือย้อนลงมาจากฐานเมฆดูคล้ายกับงวงหรือปล่อยยื่นลงมาถ้าถึงพื้นดินที่ก็จะทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนต้นไม้และสิ่งปลูกสร้างได้และ 3. พายุฤดูร้อนพายุที่เกิดในฤดูร้อนในประเทศไทยส่วนมากเกิดในระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนโดยจะเกิดบ่อยครั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกการเกิดน้อยครั้งกว่าสำหรับภาคใต้ก็สามารถเกิดได้สำหรับภาคใต้ก็สามารถเกิดได้แต่ไม่บ่อยนักโดยพายุฤดูร้อนจะเกิดในช่วงที่มีลักษณะอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันมีกระแสอากาศเย็นจากความกดอากาศสูงในประเทศจีนพัดมาประทะกันทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองมีลมพายุแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมถ่ายทอดสดจากคุณเซจิธรกันนะคะนี่นะคะอยู่ในสถานการณ์นะคะฝนฟ้าคะนองตกหนักพายุเข้ามากเลยค่ะตอนนี้นะคะดิฉันนางสาวธรเชื่อนินนะคะวันนี้จะมารายงานข่าวสภาพบรรยากาศของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะฝนฟ้าพายุเข้าอย่างหนักขอให้ทุกคนรับมือกับปัญหาสภาพอากาศวัฏภัยนี้นะคะให้ทุกคนนะคะปิดบ้านนะคะตั้งแต่การปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะคะเอาให้แบบอย่าให้มันพายุพัดเปิดได้นะคะแล้วก็มีการเตรียมของอพยพนะคะถ้าเกิดมีพายุขั้นรุนแรงนะคะต้องเตรียมของอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนค่ะก้าวไปฝ่ายยูก้ามะพวกเปิดเลยเดี๋ยวมันเนอะหมันแน่มาช่วงนี้มีนาที่ไหนเมตาเดี๋ยวเราต่ำปืนมากอ่ะเนี่ยกายเดี๋ยวนักก้าวบอกว่าปีประตูเดี๋ยวโดยเนี่ยฝ่ายยูก้ามาได้ปิดให้มันจิตเลยที่เราต้องเตรียมพร้อมแล้วดีนั่นเนี่ยเราไว้โดยบอกว่าล่างอื่นหรือเปล่า